出落脚，不顾浮生跌倒，不惧众生险要，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，誓要冲云霄。信念化成一束光，誓言斩断那道伤，挥剑黎明破少前，幻变伫立天地间，破晓时光昨天，永驻遥远不灭，这不堪的一切，去打破这罪孽，冲破轮回，破晓时光昨天，永驻遥远不灭，去照亮这暗夜，这寒风的凛冽，冲破幻灭的世界。ตอนที่3เฉิงเอ๋อจากไปแล้วทำไมเจ้ายังไม่ไปอีกล่ะเจ้าเป็นอิสระแล้ว อยากไปที่ไหนก็ไปที่นั่นเถิดไปเถอะไป ท่านพ่อนกหวีดหาญนี่หัดยากมาก ก็จะให้นกหวีดไม้อันนี้แก่เจ้า ก่อนจะฝึกใช้นกหวีดห่านก็ใช้นกหวีดไม้อันนี้ก่อนดีไหม ขอบคุณท่านพ่อ เจ้ามาทำอะไร ไปให้พ้นข้าเพิ่งจะสูญเสียบุตรชาย อยากอยู่คนเดียวสักครู่ ข้าขี้โรคมาตั้งแต่เด็ก ตอนที่ตามบิดาแสดงเร่ร่อน เคยเห็นห่านป่าพลัดฝูง2 ตัว ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่พ่อลูก ดินแดนเหนือหนาวเหน็บพ่อห่านตายเพราะความหนาวบนหาดเลน ลูกห่านบินว่อนรอบร่างพ่อของมันวนแล้ววนเล่า จนกระทั่งบิดาข้าขุดหลุมฝังห่านตัวพ่อ คนสำนักเยี่ยนต่างก็รู้ว่าห่านป่าเป็นสัตว์ที่รักพวกพ้องที่สุด ถูกต้องห่านป่าเป็นสัตว์ที่รักพวกพ้อง ตอนที่เห็นห่าน2 ตัวนั้น เป็นเดือน12 ลูกห่านไม่มีแรงบินลงใต้แล้วไม่กี่วันต่อมาคลื่นความหนาวมาถึงกระทันหัน มันก็จากไปตามห่านตัวพ่อ นี่คือความกตัญญูที่โง่เขลา แต่ข้าเข้าใจมัน ตั้งแต่เด็กข้าอาศัยบิดาแสดงหาเลี้ยงชีพ ก่อนบิดาจะจากโลกนี้ไป สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือข้า ดังนั้นข้าจึงขายตัวแต่งงานกับฮาวเวินโฮ ทำไมเจ้าถึงโง่เขลาเช่นนั้น บิดาเจ้าไม่ต้องการให้เจ้าทำเช่นนั้นหรอก มีแต่คนที่เป็นพ่อเท่านั้น ถึงจะเข้าใจความหวังดีของพ่อ แต่คนที่เป็นลูกเท่านั้น ถึงจะเข้าใจความรักความผูกพันที่ลูกมีต่อพ่อแม่ข้าจะยอมให้บิดาตายกลางป่าไร้ที่ฝังกระดูกได้ยังไง ก่อนคุณชายเจียงจะเสียชีวิต เป็นห่วงชื่อเสียงสำนักเยี่ยนมาโดยตลอดถึงกับไม่ลังเลที่จะตายเพื่อปกป้อง เขาสนใจสิ่งที่พ่อทำสนใจทุกสิ่งยิ่งกว่าชีวิตตนเองซะอีก โถ่ให้เจ้าลูกโง่ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจว่า ชีวิตของเขา คือทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อ เราต่างทำเพื่อคนที่เรารักทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง แต่ทำเช่นนั้นมันดีจริงเหรอ เจ้าไม่อยากจากสำนักเยี่ยน ไม่อยากจะจากพ่อไปใช่ไหมเฉิงเอ๋อ
เฉิงเอ๋อเฉิงเอ๋อ ลมพัดดอกอ้อบนดิน แสงจันทร์สลายที่เขาฮวาซี คุณชายถัง พบกันเป็นครั้งแรก ข้าน้อยเฟิงฉวนเซียง คุณชายถัง มีอะไรเหรอ แสงจันทร์งดงามมากไม่ใช่เหรอ ละอายยิ่ง สหายเพิ่งจากไป ข้าไม่มีใจชื่นชมทิวทัศน์งดงามนี้ ได้ยินว่าคุณชายถัง เป็นคนสุดท้ายที่ได้พบเจียงเฉิงก่อนตาย ก่อนเจียงเฉิงจะตาย ข้างกายเขานอกจากข้าก็ไม่มีใครอื่นจริง ท่านลุงเจียงเจ็บปวดเพราะสูญเสียบุตร ถึงได้จับกุมคุณชายทำให้ได้รับความอับอาย คุณชายโปรดอย่าได้ถือสา ๆ จอมกระบี่เฟิงช่างเป็นสุภาพบุรุษ พวกเขาไม่ได้บอกแล้วว่าข้ายอมรับสารภาพด้วยตนเองว่าสังหารเจียงเฉิงข้าทำเองรับเองไม่ถือว่าน่าอับอาย ถึงจะไม่รู้ว่าเหตุใดคุณชายจึงยอมรับผิด แต่ว่า ฟังจากที่จอมกระบี่เฟิงพูด ท่านเชื่อมั่นว่าข้าไม่ใช่ฆาตกร ถูกต้อง เพราะยาพิษนั่น ไม่ใช่ท่านที่เป็นคนวาง ทำไมถึงปล่อยพวกเราล่ะ เกิดอะไรขึ้น จอมกระบี่เฟิงเป็นคนที่รับประกันคุณชายถัง ประมุขเจียงไม่เชื่อพวกเรา แต่เชื่อจอมกระบี่เฟิงคนนั้นมาก คือเฟิงฉวนเซียงที่หายตัวไปนั่นน่ะเหรอ ใช่ คิดว่าเรื่องที่เขาหายตัวไปคงเป็นแค่ข่าวลือ แต่โชคดีที่เขามาทันเวลาทำให้โล่งอกไปที ข้ามาที่นี่เพื่อจับฆาตกรที่แท้จริง แก้แค้นให้สหาย ขอคุณชายช่วยข้าด้วย เรื่องนี้มีประโยชน์อะไรต่อข้า จับฆาตกรจริงได้ คุณชายย่อมพ้นข้อสงสัย นี่ไม่นับว่าเป็นประโยชน์ อันที่จริงถึงข้าไม่ปรากฏตัว คุณชายก็ย่อมมีวิธีหนีอยู่แล้ว แต่เท่าที่ข้ารู้มา คุณชายถัง เคยพัวพันคดีฆ่ายกครัวห่าวเหวินโหวออกจากวัดไม่นานก็เป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าอาเฉิงอีก คุณชายถัง ถึงท่านจะหนีออกจากสำนักเยี่ยนได้ แต่แน่ใจหรือว่าจะไม่มีอีก หรือท่านเต็มใจจะถูกใส่ร้ายในทุกที่ที่ผ่านไป จนกลายเป็นศัตรูของชาวยุทธ ข่าวสารของท่านช่างรวดเร็วซะจริง ข้าท่องไปทั่วยุทธภพมีสหายไม่น้อย ในเมื่อมีสหายไม่น้อย เหตุใดต้องเจาะจงมาขอให้ข้าช่วย เพราะว่าศัตรูในครั้งนี้ แข็งแกร่งกว่าที่พวกเราคิดไว้ พวกเราเหรอ ใช่ พวกเราข้าเชื่อว่า พวกเรามีศัตรูร่วมกัน ท่านพี่ชือ ตื่นแล้วเหรอ พวกบ้าสำนักเยี่ยนไปไหนหมดแล้วล่ะ ประมุขเจียงนำสำนักเยี่ยนกลับไปหมดแล้ว กลับแล้วเหรอ ง่ายขนาดนั้นเชียว ก่อนประมุขเจียงจะไปเสนอเงื่อนไขว่าภายใน7 วัน คุณชายถังต้องช่วยจอมกระบี่เฟิงสืบหาความจริงที่ประมุขน้อยเจียงกินยาผีวานอน9 จิต ต้องให้คำอธิบายกับสำนักเยี่ยน ข้าจะไปถามเขาดู วันนี้ข้าคงดื่มได้เท่านี้ หากเจียงเฉิงยังอยู่ ต้องดื่มกับท่านอีกการแน่ๆ ดื่มให้เต็มที่เลย ไม่นึกเลยว่าพี่เฟิงดื่มสุราคอแข็งถึงเพียงนี้
ข้าดื่มสุราคอไม่แข็ง เพียงแต่ดื่มกับสหายรู้ใจ พันจอกก็ยังน้อย ไม่จริงนะพวกเจ้าสองคนเพิ่งรู้จักกันไม่นานก็สนิทกันแล้วเหรอทำไมข้าถึงไม่รู้ว่าจิ้งจอกถังชอบผูกมิตรขนาดนี้ล่ะ ท่านพี่ฉือ เอ๊ะข้ารับไม่ไหว เรียกเขาว่าฉือหวินเถอะ ไม่ก็จอมยุทธฉือหัวหน้าฉือก็ได้หมด เอาละวันนี้ยังมีเรื่องต้องทำต้องดื่มชาดีถอนพิษสุรา ถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุด เพียงแต่ข้าไม่ได้พกชาติดตัวมาด้วย ตอนนี้ก็ไม่สะดวกที่จะไปขอจากท่านดุงเจียง พี่เฟิงอย่ากังวลข้ามีอยู่ชื่อวินรินชา เจ้าให้ข้ารินชาให้เขา เจ้าไม่เต็มใจเหรอ ไม่ริน เฮ้ยก็ได้ เฮ้ยเจ็บอีกแล้วเหรอ ยังจะดื่มอีก มาสนิทกับคนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าคนนี้ทำไม เพราะงั้นข้าถึงอยากดื่มชาดีๆ เพื่อถอนพิษสุรา จุจิงจอกเหม็นนี่ คอยดูเถอะข้ามันโง่เอง ท่องยุทธภพ หาคนรู้ใจ หาสหายแท้ยากยิ่ง พวกท่านทั้งสอง ท่านน่ะเข้าใจผิดแล้ว เขาไม่ใช่สหาย เป็นคนรับใช้ต่างหาก คนรับใช้เหรอ นี่เป็นสัญญาขายตัวของเขา จอมกระบี่เฟิงข้าเป็นแค่คนรับใช้ตัวเล็กๆ จะคู่ควรเป็นสหายกับจิ้งจอกถังได้อย่างไร ดื่ม เรื่องสนุกของคุณชายถังกับเมฆาสวรรค์ข้าไม่ขอออกความเห็น แต่ชานี้หอมยิ่งนัก เมฆาสวรรค์ขอบคุณมาก เดี๋ยว นี่ของเจ้า ขายหน้าพี่เฟิงแล้ว แม่นางอาเสยเหมือนจะเข้ากับที่นี่ได้ดีนะ แค่เรื่องเล็กน้อยที่ข้าพอจะทำได้ เรื่องราวเพิ่งสงบ ควรจะนั่งลงให้สบาย กินข้าวให้อิ่มท้องสักมื้อ จะพูดถูกแล้ว ควรจะเป็นเช่นนั้น งั้นข้าขอช่วยด้วยคนนะ แม่นางจง จมูกท่านมาข้าเอง เรียบร้อย ขอบคุณแม่นางมากข้าไม่ช่วยดีกว่า ไม่เป็นไรแม่นางจงเต็มใจอยู่เป็นเพื่อนข้าที่นี่ข้าก็ดีใจมากแล้ว มือของแม่นางจง เป็นมือที่ใช้ลงโทษกำจัดคนชั่ว เรื่องพวกเนี้ยให้ข้าทำจะดีกว่า เฮ้ย เพียงไม่กี่วันก็เกิดเรื่องราวมากมายขนาดนี้ เจ้าเป็นเพียงหญิงกำพร้ารอนแรมมาถึงที่นี่ลำบากแล้ว เมื่อก่อนข้าติดตามท่านพ่อแสดงศิลปะ ความยากลำบากที่เคยเจอมากมายนับไม่ถ้วน ตอนนี้ยังสามารถอยู่ในที่สงบเช่นนี้ มีเสื้อผ้าใส่อิ่มท้องนับว่าโชคดีมากแล้ว แล้วยังได้พบเห็นเรื่องราวที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน จริงสิ เดิมข้าคิดว่าการเป็นตัวแทนสมาคมลงเขาครานี้จะเป็นเรื่องง่าย ไม่นึกว่าข้าคิดตื้นเขินเกินไป พูดถึงเรื่องนี้ข้าต้องขอบคุณที่ได้รู้จักทุกคน ถึงทำให้เบาะแสที่ซับซ้อนเหล่านั้น ค่อยๆปรากฏขึ้นมา แล้วยังมีคุณชายถัง ถึงเขาจะทำเรื่องต่างๆ ไม่ถูกทำนองครองธรรมแต่มักได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ช่างน่านับถือยิ่งนะ แน่นอน คุณชายถังเป็นคนที่พิเศษมาก หากเป็นข้าเมื่อหลายวันก่อน คงจินตนาการได้ว่าในอนาคตคงถูกขังอยู่ในโจรสกุลหาวเก็บตัวตลอดชีวิต แต่กลับได้ออกมาผจญยุทธภพกับเหล่าผู้กล้าแม่นางจง ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณที่ท่านช่วยข้าไว้ พวกเราไม่ต้องขอบคุณกันอีกแล้ว ที่จริง
ถือว่าข้าได้เห็นเรื่องราวในยุทธภพมาแล้วเกือบครึ่ง แต่ไม่เคยมีประสบการณ์แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน น่าตกใจหวาดเสียวพลิกวิกฤตเป็นโอกาสข้าหวังจะสืบหาความจริงให้กระจ่างโดยเร็วนำความสำเร็จกลับสู่สมาคมกระบี่ไม่ให้อาจารย์ผิดหวัง แต่ก็หวังว่าจะแยกกับพวกท่านช้าลงอีกหน่อย พี่เฟิง เมื่อครู่ท่านพูดถึงสถานที่ทิวทัศน์สวยงาม ซึ่งเป็นที่พำนักของท่านกับเจียงเฉิง สุดสายทานบุปผา ริมหน้าผาลม เรือนเล็กหลิวเหลียน เราทำตามข้อตกลงกับประมุขเจียงเสร็จสิ้น ข้ายินดีต้อนรับท่านและสหายมาเยือนเรือนของข้าได้ทุกเมื่อ เรือนเล็กหลิวเหลียน พี่เฟิง ข้ายังไม่เคยเห็นทิวทัศน์ยามเช้าของแม่น้ำเยี่ยนมิสู้ ท่านพาเข้าไปชมที่หัวเรือหน่อย ดีเลย แสงอาทิตย์อบอุ่นยามเช้า ช่างเป็นทิวทัศน์ที่งดงาม ทิวทัศน์งดงามเช่นนี้ เหมาะที่จะ เหมาะอย่างยิ่งที่จะทำให้ผู้คนตื่นขึ้น คุณชายถัง นี่ท่านกำลัง ผิดสัญญา จิ้งจอกถัง นี่มันหมายความว่าอะไร จอมกระบี่เฟิง เรื่องราวของพวกท่านข้าได้ฟังแล้ว ก็สนใจอยู่บ้าง แต่ไม่มากไม่คุ้มกับการให้ข้าออกแรง ข้าคิดว่า คุณชายถัง เป็นคนที่เห็นแก่สหาย ข้าไม่มีสหาย จะพูดว่าเห็นแก่สหายได้ยังไง จอมกระบี่เฟิง ท่านเข้าใจผิดแล้ว แต่ว่าคุณชายถัง แต่ว่าแล้ว เขาบอกแล้วว่าไม่มีสหายเจ้าจะอยากไปสหายกับจิ้งจอกใจดำนี่อีกเหรอ จะถูกกินจนเหลือแต่กระดูกตายอย่างไรก็ยังไม่รู้เลย คุณชายถัง มีอะไรก็พูดมา เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนพวกเจ้ายังคุยสนุกสนานอยู่เลยทำไมจู่ๆถึงโกรธกันเนี่ย วันนั้นเจียงเฉิงบอกข้าว่า คนแรกที่ทำให้เขากินยาผีวานอน9 จิต คือเฟิงฉวนเซียง เป็นไปได้ยังไง พวกเขาเป็นสหายรักกันไม่ใช่เหรอ ชื่อวิน เจ้าเกลียดความชั่วเหมือนศัตรู ข้ากลัวจะอดกลั้นต่อคนทรยศ ถ้า ไม่ อด ได้ ไม่ไหวจริงๆ จะตามไปดูเดี๋ยวนี้ ถ้าเขาวางยาพิษจริงข้าจะฟันเขาให้ตายในดาบเดียว ชื่ออินจะไปไหนกัน แม่นางอาเสยข้าต้องตามไปดูหน่อย ข้าเชื่อว่า เรามีศัตรูร่วมกัน เจ้าอยากถามอะไร คุณชายอยากให้พี่ฉือตามจอมกระบี่เฟิงไป เหตุใดไม่พูดตรง ถูกสั่งการกับสมัครใจทำเองสำหรับคนอื่นแล้วอาจไม่แตกต่างกัน แต่สำหรับชื่อวินแล้วแตกต่างกันมาก ส่วนมากแล้วข้าอยากให้เขารักษาจิตใจที่เบิกบานเอาไว้ ๆอ๋อ ข้านึกว่า เจ้าจะถามคำถามอื่นซะอีก อะไรเหรอ มือ เมื่อวาน เจ้าเห็นข้าบาดเจ็บชัดๆ และหายเองต่อหน้าต่อตา เจ้าไม่สงสัยเลยเหรอ อาเสยเพียงแค่คิดว่า ทุกคนอาจมีความลับที่ไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ เจ้าฉลาดมาก แต่น่าเสียดาย เจ้ามองข้ามความจริงที่สำคัญอย่างหนึ่งไป ชื่อวินกับจอมยุทธหญิงจงลงจากเรือตามไปแล้ว ตอนนี้บนเรือ
มีแค่แม่นางกับข้า2 คน แม่นางอาเสย คนที่ส่งเจ้ามาไม่ได้บอกเราว่าทั้งลี่ชื่ออันตรายแค่ไหน แม่นางอาเสย เจ้าคือผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวจากจวนหาว เป็นพยานที่หลิวเหยียนเลือกบอกเข้ามา สหายข้าหลิวเหยียนทำไมถึงเลือกเจ้า ข้าไม่รู้ คุณชายทั้ง ขออภัย ข้าเสียมารยาทแล้ว คุณชายทั้งคำขอโทษของท่านไม่ได้มาจากใจจริง เพราะท่านไม่สนว่าอาเสยจะอภัยให้หรือไม่ ท่านทำเพื่อให้ได้ความจริงใจที่ท่านต้องการ ไม่ลังเลที่จะใช้การกระทำหยาบคายที่สุดมาลองใจข้า ไม่สนความรู้สึกผู้อื่นแม้แต่น้อย แต่คุณชายถังที่เป็นเช่นนี้กลับเต็มใจยุ่งเรื่องของจอมกระบี่เฟิงกับคุณชายเจียง คุณชายบอกอาเสยได้ไหมว่า เหตุใดเป็นเช่นนั้น หลิวเหยียนทิ้งเจ้าไปข้างกายข้า ก็เป็นไปตามที่เขาตั้งใจไว้ อะไรนะ ตามข้ามาสิ ไปไหนแล้ว น่าจะอยู่แถวนี้สิจอมกระบี่เฟิง อารองเจียง จอมกระบี่เฟิงทำไมถึงตกลงไปในน้ำได้เดี๋ยวเขานั่งลงก่อนมาเอาวันนี้คลุมไว้เจชิงอุยเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงจอมกระบี่เฟิงท่านตกลงไปในน้ำได้อย่างไร แล้วก็ คุณชายถังคนนั้นเล่า คุณชายถังเปลี่ยนใจกระทันหัน เมื่อร่วมมือกับข้าแล้ว นี่มันข้ามสะพานแล้วรื้อทิ้งเลย อารองเจียง ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร เฮ้ยข้ามาเพราะเรื่องเฉิงเอ๋อนั่นแหละเมื่อวานได้ยินที่พูดว่าเรื่องที่เฉิงเอ๋อกินยาเม็ดปีศาจนั่นมีเบื้องหลังอื่น ถูกต้อง ข้าสงสัยว่าเขาถูกวางยาพิษ นี่ช่างเลวทรามเลวทรามจริงๆ แล้วท่านมีแผนการทำอย่างไรต่อไป ข้ากับเจียงเฉิงเป็นสหายรัก ข้าจะต้องจับตัวคนวางยามาลงโทษให้ได้ นี่เลือดต้องชำระด้วยเลือด เฉิงเอ๋อมีสหายอย่างท่าน ชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วท่านต้องการให้ข้ารวมเดินทางไปด้วยหรือไม่จะบนดินหรือใต้ดินสำนักเยี่ยนเราย่อมมีช่องทางอยู่บ้าง ขอบคุณอารองเจียงมาก เช่นนี้ย่อมดีที่สุดแล้ว งั้นเราไปกันเถอะต้องรีบหาสถานที่ทำเสื้อผ้าให้แห้งก่อน ขอรับ ไปเถอะ เก็บเรื่องเฟิงฉวนเซียงมีปัญหาหรือไม่ไว้ก่อน เหตุใดอารองเจียงถึงกระตือรือร้นกว่าพ่อแท้ๆของเจียงเฉิงซะอีก ไม่ชอบมาพากลต้องตามไปดูหน่อย ทำไมบ้าไปแล้วเหรอ ตามมา นี่คือที่ใด ฮวาซี สถานที่คุณชายเจียงกับจอมยุทธเฟิงเคยอาศัยอยู่ คุณชายถังท่านไม่ยินดีจะช่วยจอมกระบี่เฟิงไม่ใช่เหรอ หรือว่าคุณชายถังต้องการจะแยกกับฉือหวินเป็น2 ทาง เพื่อร่วมกันสืบเรื่องของประมุขน้อยสำนักเจียง เจ้าเดาจุดเริ่มต้นถูก แต่เดาผลลัพธ์ผิด ข้ายกเลิกสัญญากับเฟิงฉวนเซียงจริงทว่าที่ข้ามาที่นี่ เป็นเพราะ13 หอส่งเบาะแสชี้มาที่นี่ แม่ต้องขออภัยท่านทั้งสองด้วย ชาของท่านมาแล้วขอรับ ในเมื่อรู้แล้วว่าเขาคือคนวางยาทำไมไม่จับเขาเล่า ข้าใจร้อน แต่ข้าก็ไม่โง่นะ
สัญชาตญาณยุทธภพอันเฉียบคมของข้าบอกว่าเรื่องนี้มีลับลมคมในแน่ จอมกระบี่เฟิง พี่ใหญ่เป็นคนอารมณ์ร้อน หากเขารู้ว่าท่านปล่อยถังลี่ฉือหนีไปได้ ไม่รู้เขาจะทำอะไรท่านบ้าง เดี๋ยวหน่อย หรือว่าท่านอาคิดวิธีที่ดีกว่าได้แล้ว 13 หอ คือสถานที่แบบใด เป็นสถานที่ที่รู้ทุกเรื่องราว 13 หอมีมือสังหารที่เก่งกาจที่สุดในใต้ล่า เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารสมบูรณ์แบบที่สุดในยุทธภพ ขอแค่เจ้าจ่ายราคาได้ หอนั้นตั้งอยู่ที่ใด ตำแหน่งของ 13 หอลึกลับ ในยุทธภพน้อยคนนักที่จะรู้ แต่หากคิดจะค้าขายกับมัน ก็ต้องไปที่ด่านหน้าของมัน หอไร้แลกเปลี่ยน จมวารี หากยังต้องการดวงตาคู่นี้อยู่งั้นนับว่าอย่ามองสุ่มสี่สุ่มห้า ข้าได้ยินว่า 13 หอเสื่อมโทรมมีมือสังหารเก่งที่สุดในใต้ล่า มีข่าวสารที่สมบูรณ์ที่สุด ฉะนั้นที่นี่ก็คือหอไร้แลกเปลี่ยนจงวารี แล้ว 13 หอเสื่อมโทรมล่ะ จอมยุทธหญิงจง รู้ไหมว่าเหตุใดที่นี่ถึงชื่อหอไร้แลกเปลี่ยนจมวารีนั่นเพราะที่แห่งนี้ลอยและจมได้จริง หมายความว่ายังไง ๆ ทุกวันที่ 15 ของเดือนก็คือวันนี้นี่เอง ก็คือตอนนี้เลย มันก็จะผุดขึ้นมาจากผิวน้ำแห่งนี้ เมื่อถึงเวลาเจ้าก็ขึ้นไปบนหอไร้แลกเปลี่ยนนี้ได้เพื่อทำการค้ากับ 13 หอเสื่อมโทรมแต่ถ้าเจ้าอยากเจอ 13 หอที่แท้จริง เงื่อนไขยังไม่พอ ให้ตายสิ ต้องนอนลงศพอย่างเดียวเลยเหรอ อาเสยไม่เข้าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดท่านถึงไม่ตรงไปที่ 13 หอ ซื้อความจริงเรื่องคุณชายเจียงกับจอมกระบี่เฟิงเลยล่ะ ลิวเหยียนวางแผนเรื่องราวเหล่านี้ ก็เพื่อให้ข้าจนมุมภายใต้การไล่ล่าของสำนักเยี่ยน จนจำใจต้องไปซื้อข่าวจาก 13 หออีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่ข้ายอมให้จับโดยง่าย เป็นการทำลายแผนของเขา ดังนั้นเขาจึงส่งเฟิงฉวนเซียงมาอีก ตราบใดที่ข้าไม่ทำตามแผนของเขาหมากตานี้เขาก็ไม่มีทางชนะ ดังนั้นคุณชายจึงเตะจอมกระบี่เฟิงตกลงไปในน้ำแต่จอมกระบี่เฟิงเหตุใดถึงทำตามคำสั่งของหลิวเหยียนเล่า นั่นคือความหมายของการเดินทางในครั้งนี้ เรื่องราวในยุทธภพช่างเหลือเชื่ออย่างยิ่ง และยังน่าขนลุกอีกด้วย รบกวนแล้ว เรื่องที่มีเจ้าของเข้าไปรบกวน ถือเป็นธรรมเนียม เจ้าคิดว่า เจียงเฉิงกับเฟิงฉวนเซียง ใครพูดความจริงกันแน่ เจียงเฉิงบอกว่า คนวางยาก็คือเฟิงฉวนเซียง คนเราอาจจะโกหกได้ทุกเมื่อ แต่ไม่มีทางโกหกตอนที่กำลังจะตาย ในเรื่องความปรารถนาสุดท้าย ดังนั้นคำพูดของเจียงเฉิงย่อมเป็นความจริง ส่วนเฟิงฉวนเซียงนั้นคำพูดหลอกคนได้ ความเกลียดชังเจตนาฆ่าอาจถูกซ่อนไว้ได้อย่างแนบเนียน จนไม่มีใครค้นพบ
แต่สถานที่ที่คนเคยอาศัยอยู่นานวันเข้า ร่องรอยที่ทิ้งไว้จะหลอกใครไม่ได้ โดยเฉพาะมิตรภาพ เขาอาจหลอกได้1 วัน 10 วัน แต่เขาจะหลอกทุกๆวันได้ยังไง บุปผาจันทราส่องสายลมและแม่น้ พวกเขาทั้งสอง พูดความจริงทั้งคู่ แต่เป็นความเข้าใจผิดแบบไหน ที่ทำให้สหายที่ดีต่อกันไม่อาจพูดคุยซึ่งหน้ากันได้ ในเมื่อสิ่งที่พวกเขาพูดเป็นจริงทั้งหมด ที่ขาดหายไปคือสิ่งที่ไม่อาจพูด และไม่มีโอกาสอธิบาย ตอนช่วยเจียงเฉิงควบคุมพิษ เพราะว่าพิษสะสมในร่างของเขาน่าจะเกิน1 ปีแล้ว ครึ่งปีก่อนตอนที่เจียงเฉิงมาหาเฟิงฉวนเซียง เขาก็โดนพิษผีวานอนก้าวจิตอยู่แล้ว เพียงแต่ตัวเขาเองไม่รู้เรื่องนี้เลย เฟิงฉวนเซียงผู้ช่วยยืดเวลาไม่ให้พิษกำเริบทำได้แค่แอบให้เขากินยามารนี้ต่อไป โดยเอาผสมลงไปในอาหาร แต่บังเอิญว่าเจียงเฉิงเข้ามาเห็นพอดี ดังนั้น จึงเกิดความเข้าใจผิดข้าสงสัยอยู่ว่าหลังคดีฆ่าล้างสกุลหาวเหตุใด13 หอถึงส่งเบาะแสคดีเรือเล็กหลิวเหรียญมาให้ ตอนนี้ข้ายิ่งแน่ใจว่าตั้งแต่แรกเริ่มไม่มีเรื่องใดเลยที่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่ว่าคุณชายรู้แต่แรกแล้วว่าที่พวกเขาพูดเป็นความจริง และรู้ว่าการเข้าไปพัวพันนี้เป็นแผนของหลิวเยียน เหตุใดยังต้องมาที่นี่อีกเล่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาของข้าจะจริงหรือเท็จ เข้าสู่กระดานหรือล้มกระดาน แค่มาสำรวจก็จะรู้ ำทั้งลี่ชือจะใช้ได้เลยนี่ คืนนี้แขกของหอไร้แลกเปลี่ยนมาครบแล้วใช่หรือไม่ เจ้ารู้นะว่าคนทำอย่างไร แลกเปลี่ยนมือขอรับ มีดจะมีด ท่านเพียงแต่ใช้มือเดียวก็จะได้ข่าวสารที่ท่านต้องการไปทำอย่างนี้มาดูเข้ามาดู ที่นี่มันสถานที่อะไรทำไมถึงมีตลาดนัดด้วย นี่เป็นตลาดมืดของหอไร้แลกเปลี่ยนจมวารีคนที่ต้องการความช่วยเหลือจาก13 หอต้องมาที่นี่ก่อนเพื่อตามหาคนหาบของ แต่คนหาบของใช่ว่าใครๆก็มีสิทธิ์ได้เจอนานวันเข้าที่นี่จึงกลายเป็นตลาดมืด พวกที่ไม่มีสิทธิ์เจอคนหาบของ ก็สามารถซื้อของที่ต้องการได้จากที่นี่ คนที่นี่เยอะมาก แล้วยังสวมเสื้อคลุมดำเหมือนกันหมด ชื่อวินเดินเร็วหน่อย เดี๋ยวตามพวกเขาไม่ทันแย่แล้วหายไปแล้วจริง กลัวอะไร เดี๋ยวพอถึงเวลา ก็จะเจอพวกเขาอยู่ตรงคนหาบของนั่นแหละ ๆ ไม่สิ ท่านเพิ่งบอกอยู่เลยว่า ใช่ว่าใครก็มีสิทธิ์เจอคนหาบของ เฟิงฉวนเซียงหายตัวไปนานขนาดนี้13 หอสนใจเขาแปลกตรงไหน แล้วพวกเราเล่า คนหาบของมีเหตุผลอะไรถึงต้องเลือกพวกเราด้วย ถึงขั้นนี้แล้ว บอกเจ้าก็ได้ อะไรนะ คู่มั่นเหรอ ข้าชื่อวินเบคาสวรรค์ผู้สง่างาม มีสตรีมาชอบ แปลกมากเลย เช่นนั้นขอถามคู่มั่นของจอมยุทธฉือคือ ไปสู้เชอ ไปสู้เชอสตรีลือโฉมแห่งเจียงหนานอภรสวรรค์จันทราไปสู้เชอน่ะเหรอ นี่สีหน้าอะไรของเจ้าบุลลี่เหรอ เปล่านี่ สีหน้าเจ้ามันเหมือนถามชัดๆว่านางยอมมาเป็นภรรยาข้าด้วยเหรอ นั่นสิ นางจะเต็มใจมาเป็นภรรยาท่านได้ยังไง เฮ้ยหลายปีก่อนข้าไปประดูธรรมที่เจียงหนานเคยช่วยครอบครัวพระเท่าไปวี่หมิงไว้ เขาชื่นชมข้ามากถึงกับยกบุตรสาวให้แต่งงานกับข้าทำไมเหรอ เดี๋ยวก่อน ท่านหมายความว่าประมุขไปยืนการจะยกบุตรสาวให้ท่าน คิดว่าเป็นข้าที่หน้าด้านไปเสนอตัวเป็นเขยกำมะลอใช่หรือไม่ โถเอ้ยข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นข้าแค่คิดว่า ท่านประมุขไปเป็นทายาทปราดอักษรในเมื่อจะเป็นบุตรเขยของประมุขไปก็ควรทำตัวให้ถูกใจเขาบ้าง แต่ข้าเป็นคนฝ่ายอัธรรมที่ฆ่าคนปล้นทรัพย์แล้วจะทำมา ใช่ ท่านพูดถูก ชื่อวินผู้สง่าอย่างท่านเป็นความหวังของฝ่ายอธรรม กินแป้งของเจ้าไปเถอะ สกุลไปเนี่ย ถูกฆ่าล้างตระกูลไปเมื่อปีก่อนไม่ใช่เหรอ
สกุลไปถูกฆ่าล้างตระกูลก็จริง แต่ในจวนไม่มีศพคู่มั่นของข้า ข้ารู้สึกอยู่เสมอว่านางยังมีชีวิตอยู่ เช่นนั้น ไม่ถูกสิ ท่านพูดมาตั้งมากมาย ยังไม่ได้บอกเลยว่าทำไมเราถึงถูกคนหาบของเลือก ข้าก็เคยมาตามหาว่าที่ภรรยาที่ยังไม่แต่งคนนี้ ก็เลยมาซื้อข่าวที่นี่ ที่ไหนได้กลายเป็นร้านค้ามืด พวกเขาเห็นข้าร้อนใจอยากรู้ข่าวจะได้ราคาที่ข้าไม่มีปัญญาจ่ายภรรยาก็หาไม่เจอตัวเองยังตกเป็นทาสอีก หากไม่เพราะเจ้าจิ้งจอกบ้านนั่นผ่านมาพอดี เอาใบทาสของข้ามาบอกว่าข้าเป็นของเขาแล้ว จะขายต่อให้13 หอไม่ได้ จะยอมเป็นทาส13 หอ หรือเป็นทาสจิ้งจอกถังดีล่ะไม่ต้องคิดให้มากเลยใช่ไหมคนหาบของเห็นข้ากลับมาที่นี่อีกครั้งย่อมไม่ปล่อยข้าไปแน่ คุณชาย ข้างหน้าไม่มีทางไปแล้ว ที่ค้นหาได้ก็หาหมดแล้ว ในเมื่อค้นหาจนทั่วหมดแล้ว ก็มีเพียงที่นี่ที่เป็นไปได้ อาเสย โลกนี้มีสหายที่สามารถฝากชีวิตไว้ได้จริงเหรอ เจ้าตามห่านส่งสารไปสำนักเยี่ยนก่อน ส่วนข้าจะเข้าไปสืบดูให้รู้แจ้ง คุณชายทัน ฉันดูได้ตาม สาย ส มู บาย เชิญทาง นะ นี้จ้ะ เชิญชมไม่ สายดำสายขาวสายทอง ถ้าชอบก็ชี้ สายมูเชิญ จะ จ้ะ ยิ้มให้ดู อันนี้ก็น่าสนใจนะนี่ดีเหมือนกัน เหลืออายุไขแค่ปีเดียวจะ ไม่ได้เห็นนานแล้ว ถ้าชอบก็ตัดสินใจได้เลยเดี๋ยวพอลังเลเดี๋ยวคนอื่นจะเอาไปกินซะหมด คนหาบของแบกสองด้าน ด้านหนึ่งสำเร็จ ด้านหนึ่งพังพินาศยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หอไร้แลกเปลี่ยน ขอถามว่าแขกท่านใด จะเสนอราคาเป็นท่านแรก ข้า แขกจะเสนอราคาเท่าใด ดวงตาเศร้าสร้อยหนึ่งคู่ นิ้วที่เต็มไปด้วยความแค้น3 นิ้ว โลหิตกลางใจ5 หยด อิสรภาพ10 ปี สิ่งเหล่านี้ต้องการแลกกับอะไร ฆาตกรตัวจริง คานหาบ เจ้าว่าอย่างไร อะไร แขกท่านนี้ เอา เกรงว่าเบี้ยเดิมพันนี้จะไม่เพียงพอ เว้นแต่ว่า เว้นแต่อะไร เว้นแต่เอาชีวิตของเจ้ามา ท่านอาเจียงนี่มัน ข้าเจ้าไงล่ะ ก็โทษเจ้าเองนั่นแหละ ที่ดึงภัยเข้าตัว เดิมทีเมื่อเฉิงเอ๋อตายฆาตกรก็จะสารภาพโดยไม่มีข้อโต้แย้งพี่ใหญ่ของข้าจะโกรธจัดจะไปล่วงเกินสมาคมกระบี่จงหยวน ถึงยามนั้นข้าก็จะได้เป็นเจ้าสำนักเยี่ยนอย่างชอบธรรมเรื่องดีที่ทำให้คนหัวเราะจนตื่นจากฝันเช่นนี้ กลับถูกเจ้าที่จู่ๆโผล่มาทำลายจนพังไม่เป็นท่าข้าลงทุนด้วยราคาสูงลิ่ว
เพื่อแลกโอกาสในการฆ่าเจ้ากับ13 หอ ตอนนี้และที่นี่จะไม่มีใครมาสนใจเรื่องของเจ้า วันนี้จะต้องตายอย่างแน่นอน คุณชายถัง ข้าอยากจะตามหาฉวนเซียน อยากถามเขาว่าทำไมถึงทำร้ายข้า ทั้งที่เป็นสหายตายแทนกันได้แท้ๆทำไมถึงต้องฆ่าฟันกันเอง หากใครบางคน สังหารคนเพราะฆ่า มีผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อนเพราะฆ่า นี่นับเป็นผลกรรมของข้าหรือไม่ ถังลี่ฉือเจ้าเห็นแล้วใช่ไหม ยาเม็ดเล็กๆแค่เม็ดเดียว ก็ทำให้สหายที่ดีที่สุดกลายเป็นศัตรูได้ คนในครอบครัวหักหลังเข็นฆ่ากันได้ ใครจะไปต้านทานสิ่งเย้ายวนที่ทำให้ได้ครอบครองความมั่งคั่ง และวรยุทธ์อันไร้เทียมทานได้ข้าทำให้มันแพร่หลายไปทั่วทั้งยุทธภพแล้ว การที่มันกลับมาปรากฏบนโลกนี้ล้วนเป็นเพราะเจ้าถังลี่ฉือ ครั้งนี้ข้าจะทำให้เจ้าอยู่อย่างตายทั้งเป็น ให้สหายของเจ้าเป็นสัญญาณเตือน ใครใช้พวกเขาเชื่อใจคนผิด เจ้าช่วยพวกเขาไม่ได้หรอก แม้แต่นอนพิษของหลิวเยียนก็ช่วยพวกเขาไม่ได้ล่ะหลิวเยียนข้ากำลังตามหาเจ้าอยู่ สำนักเยี่ยน ตอนนี้และที่นี่จะไม่มีใครมาสนใจเรื่องของเจ้า วันนี้จะต้องตายอย่างแน่นอน เรื่องชาวบ้านวันนี้ข้าจะยุ่งให้ได้ คนทรยศสำนักเยี่ยน กล้าฆ่าคนปิดปากต่อหน้าข้า ฝ่ายธรรมะเวลาทำชั่วขึ้นมา ชั่วยิ่งกว่าตัวพ่อฝ่ายอาธรรมอีก จอมกระบี่เฟิงไม่ต้องกลัวข้าจะปกป้องท่านเอง เมฆาสวรรค์มีทางให้เจ้ากลับไม่เนิน นรกไร้ทาง พวกเจ้ากลับจะไปให้ได้ ในเมื่ออยากตายขนาดนี้ข้าก็จะให้พวกเจ้าตายพร้อมกันวันนี้เลย ไม่เป็นไรนะ เกิดอะไรขึ้น เห็นชัดว่าเจียงชิงหวีซื้อที่นี่ไว้นานแล้ว การให้จอมกระบี่เฟิงตายที่นี่สำคัญที่สุดตอนนี้คือออกจากที่นี่ คิดจะไปเหรอข้าเดิมพันทุกอย่างแลกโอกาสครั้งนี้มาร องประมุขเจียงคิดดีแล้วนะ หลังจากการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ท่านจะไม่เหลืออะไรเลย ประมุขหอผิดแล้ว หากการแลกเปลี่ยนครั้งนี้สำเร็จข้าก็จะมีทุกอย่าง ข้าเห็นมีแต่หมอกหนาๆหาไม่เจอทางออกเลย ค่ายคนหมอกหอไร้แลกเปลี่ยน ใช้ตา อยากจะหาทางออกเจอจริงๆ ข้าฝึกพริ้งกระบี่อุ้ยหลันมาหลายปี ต
ตามรอยทิศทางไหลของอากาศได้ หาทางออกไม่ใช่เรื่องยาก ท่านนี่ฉลาดใช้ได้เลยนะ ไปทางไหน ทางนั้น ไปกันเถอะ สองสามอีกไม่นานพวกเจ้าจะต้องตายอยู่ที่นี่ ถึงตอนนั้นจะไม่มีใคร สืบเรื่องการตายของเฉิงเอ๋ย ฟังจากเสียงลมพอน่าจะกำลังจมลงก้นทะเล ตามเข้ามาข้าจะพาออกไป เจียงชิงหวีท่านวางยาพิษเจียงเฉิงเพราะถูกหลิวเหยียนล่อลวง ความโลภนำจิตมารมาสู่ท่าน น่าเศร้า ในยุทธภพความแข็งแกร่งเป็นใหญ่ รอให้ข้าเป็นประมุขแล้วใครจะกล้าพูดว่าประมุขสำนักเยี่ยนที่ชอบการนองเลือดไม่ใช่ฝ่ายธรรมะ ใจคนสับสนเหตุผลผิดเพี้ยน หางยักษ์ของเฉิงเอ๋อ จิ้งจอกถัง อยู่ที่นี่ได้ยังไง ยังจับเจียงชิงปีได้อีก ขอบคุณคุณชายถังที่ไว้ชีวิตเขา เขาเป็นนักโทษสำคัญของสมาคมกระบี่จงหยวน ตอนนี้ออกจากที่นี่สำคัญที่สุด ไปทางไหนอะ นี่ ทางนี้ ทางออกอยู่นี่ ช้าก่อน จิ้งจอกถัง พวกเราต้องรีบไปแล้วนะ ใช่แล้วคุณชายถังที่นี่ใกล้จมแล้ว ยิ่งถ่วงเวลานานเข้า เกรงว่าข้าก็คงหาทางออกไม่เจอ โอ้ งั้นเหรอ เป็นทางออกหรือเป็นทางที่จะไปยมโลกล่ะ คุณชายถังท่านไม่เชื่อข้านะ ข้าเชื่อเฟิงฉวนเซียงแต่เจ้า ใช่เหรอ จิ้งจอกถัง คุณชายถังเพราะอะไร เพราะเฟิงฉวนเซียงตัวจริง ตายไปแล้ว เมื่อครึ่งปีก่อน เฟิงฉวนเซียงที่เจ้าเป็นอยู่หายตัวไปในคืนนั้น ถูกเจียงเฉิงที่เกิดภาพร้อนในขณะพิษกำเริบสังหารด้วยตัวเอง เป็นเช่นนี้เอง เป็นเช่นนั้นหรือไม่ จอมกระบี่เฟิง ถังลี่ฉีสมแล้วที่เป็นท่าน เป็นศัตรูของนายท่าน
ความรู้จักกันใหม่ ข้าน้อยพ่ออูเหยียนแห่งร้านกระแสลม ทูตบุปผาเจ้าเคยรับปากข้าหากข้าช่วยเจ้า หลอกล่อพวกถังลี่ฉือมาที่นี่ข้าทิ้งให้หมด เจ้าจะช่วยข้าให้ได้ตำแหน่งประมุขสำนักเอี้ยน เจ้าอย่าลืมเด็ดขาดนะ หุบปาก ข้าสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งคุณชายถัง เรื่องรู้ตอนไหนว่าข้าไม่ใช่เฟิงฉวนเซียง ลมพัดดอกอ้อบนดิน แสงจันทร์สลายที่เขาฮวาซี คุณชายถัง พบกันเป็นครั้งแรก ข้าน้อยเฟิงฉวนเซียง ลมพัดดอกอ้อบนดิน แสงจันทร์สลายที่เขาฮวาซีหนึ่งกระบี่วายุประจิม พัดห่านโบยบินแสนไกล คุณชายถัง มีอะไรเหรอ เจ้าไม่รู้จักหยกชิ้นนั้น ไม่รู้จักบทกวีด้วยคำตอบมันชัดมาก ที่แท้ตั้งแต่เริ่มต้น มันก็ผิดพลาดแล้ว เขาใช้คดีเลือดของสกุลห่าวมาอ้างลากจงชุนจี้แห่งสมาคมกระบี่จงหยวนมาก่อน แล้วหลอกใช้เจียงชิงหวีกับความโลภที่อยากเป็นประมุขสำนักปั่นป่วนทั้งสำนักเยี่ยนหากสุดท้ายข้ามองแผนนี้ไม่ออก ก็จะถูกยุทธภพตามล่า ถูกบีบให้พาฉือหวินกับจงชุนจี้มาทำข้อแลกเปลี่ยนกับประมุข13 หอ บีบให้ข้าบอกความลับในตอนนั้น ไม่เจอกัน4 ปี วิธีของเขายังชั่วร้ายเหมือนเดิม เหมือนกับความเสแสร้งของเจ้า กล้าไม่เคารพนายท่าน หรือเขาไม่ได้บอกเจ้า เวลาเจอข้าต้องหนี ในเมื่อรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าข้าคือตัวปลอม ยังยอมเล่นละครกับข้าอีก ยอมที่จะปล่อยเหยื่อเข้าบ่อทำตามแผนของนายท่านเพื่อจะได้เจอเขา คุณชายถัง เคยคิดบ้างหรือไม่ หากว่าก้าวนี้เกิดการผิดพลาด ชีวิตของพวกเขา เวลาของข้ามีค่า ไม่มีเวลามาพูดเพ้อเจ้อกับเจ้า หาหลิวเหยียนให้เจอนั่นคือเป้าหมายข้า ส่วนเรื่องอื่นสำหรับข้าแล้วไม่สำคัญเลยสักนิด ที่แท้ก็เหมือนที่นายท่านบอก ไร้ความรู้สึก เห็นแก่ตัว ดูแล้วเขายังไม่ได้สอนเจ้า รู้จักขอความเมตตาเป็นเรื่องดี รู้จักขอร้องข้ายิ่งเป็นเรื่องดีกว่า พาข้าไปพบเขา ชื่อวิน ลายผู้กันของหลิวเหยียน เขาเป็นของข้า ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ข้าคือเฉาอูฟางทางลี่ฉือฉันล่าใจแล้วหนึ่งดาบทะลุหัวใจแผลถึงชีวิต โง่เขลา1 ร่าง 2 เงา 1 ตาย 1 รอด 1
งว่าบนโลกนี้จะมีร่างเช่นนี้อยู่จริง เจ้าคิดว่าข้าเป็นสัตว์ประหลาดนายท่านก็บอกแล้ว เจ้าก็เป็นสัตว์ประหลาดเช่นกัน สัตว์ประหลาดเจอกัน เหมาะสมที่สุดแล้ว คุณชายถัง สัตว์ประหลาดเข้าใจความรู้สึกคนด้วยเหรอ เจ้าไปบอกหลิวเยียนฝีมือแค่นี้ของเขายังฆ่าถังลี่ฉือไม่ได้หรอกนะฆ่าถังลี่ฉือที่หนึ่งในใต้ล่าอยากล้างแค้นก็ให้เขามาเองใส่หัวไปทังลี่ฉืออยากเจอนายท่านก็ตามรอยมานั่นมา เจ้ากับเพื่อนของเจ้า เชิญสนุกกับของขวัญพิเศษที่เขาให้เถอะ ทำยังไงดีไฟไหม้จนทั่วแล้ว จิ้งจอกถังรีบงั้นแผนสองของเจ้าออกมาเร็วไม่ต้องรอแล้ว ข้าไม่ได้เตรียมมาไม่มีแผน2อยู่แล้ว ไม่เตรียมเฮ้ยจะไม่กลัวเป็นจิ้งจอกย่างหรือไงคุณชายถังแม่นางอาเสยบอกข้ารู้ทุกอย่างแล้ว ดูท่าข้ามาได้ทันเวลาพอดี ว่าแล้วเชียวเจ้ามาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ไปได้ คิดไม่ถึงว่ารองประมุขจะเป็นคนเช่นนี้ นั่นน่ะสิ ปกติเขาซื่อสัตย์กับประมุขมากเลยนะ ร่างกายของเขาถูกพิษจนสลาย ข้าเก็บได้แค่อันนี้ เจ้าไปเถอะ พวกเขาใกล้จะเริ่มแล้ว ไปส่งเจ้านายเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเถอะประมุขเจียง1 ปีก่อนเจียงเฉิงถูกเจียงชิงวีแอบวางยาผีว่านอน9 จิต ปกติเขาไม่เคยระแวงอาของเขา ถึงได้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกวางยาพิษกระทั่งครึ่งปีก่อนที่เรือเล็กหลิวเหลียนเฟิงฉวนเซียงทนไม่ได้จึงบอกความจริงกลับถูกเจียงเฉิงเข้าใจผิด เจียงเฉิงโมโหพิษจึงกำเริบเพราะเกิดภาพหลอน
เขาจึงลงมือกับสหายรักโดยไม่ตั้งใจเฟิงฉุนเซียงบาดเจ็บสาหัสรู้ตัวว่าเหลือเวลาไม่มากเขาไม่อยากให้เจียงเฉิงแบกความทุกข์ที่ฆ่าเพื่อนจึงเลือกที่จะรอคอยความตายอย่างโดดเดี่ยวส่วนเจียงเฉิงหลังจากมีสติในวันที่2ก็ไม่เจอเฟิงฉุนเซียงอีกทุกวันถูกทรมานจากพิษของยามาศจากนั้นเขาตามหาความจริงที่ไม่มีวันหาเจอจนกระทั่งเขาได้ต้อนรับความตายของตัวเองตายไปก็ดีแล้วตายแล้วก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ตัวเองฆ่าสหายยิ่งไม่ต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกยามารควบคุม เจ้าคิดว่าข้าเป็นสัตว์ประหลาด นายท่านก็บอกแล้ว เจ้าก็เป็นสัตว์ประหลาดเช่นกัน สัตว์ประหลาดอะไรนะเขาได้รับบาดเจ็บขนาดนั้นไม่ตายก็ปาฏิหาริย์แล้ว เจ้ากลับบอกว่าแผลเขาหายแล้ว ใช่แล้วสิทธิพี่ท่านรีบไปดูเถอะสิทธิพี่ฟางคงไม่ได้เก็บสัตว์ประหลาดกลับมาหรอกนะ เจ้าสัตว์ประหลาดน้อยตื่นแล้วพี่ดุจังนะฟางโจชอบเก็บแต่เด็กกำพร้าคนบ้าสัตว์ประหลาดกลับมาให้เปลืองยาข้านับถึง3เจ้าปล่อยมือดีหรือไม่1 2จะมีความเป็นคนอยู่ไหมกะเอาให้ตายเลยหรือไงข้าไม่ตายแล้วยังไร้หัวใจอีกงั้นเจ้าจะโทษข้าไม่ได้นะอย่าเสียแรงเลยกูครึ่งก้าวนี่ทำลายไม่ได้หรอกนี่สัตว์ประหลาดน้อยอย่าหนีหยุดเจ้าสัตว์ประหลาดทีสิฟางโจเจ้าไม่ต้องกลัวที่นี่ไม่มีใครทำร้ายเจ้าข้าฟางโจเป็นศิษย์พี่ของพวกเขาเอาเถอะไม่ว่าเมื่อก่อนเจ้าจะผ่านอะไรมาถึงที่นี่ทุกอย่างจบแล้วหากเจ้าไม่มีที่ไปก็พักอยู่ที่นี่เถอะจากวันนี้หอโจตี้ก็คือบ้านของเจ้า占有的未干落痕却汹涌决堤几个季节尘缘一朝夕望可望不辜负不放你听雨的声音在耳畔醒梦中的云遮不住眼眸里的心，拂过的烛光，慈悲的风，我抬低头看不见，闪烁，沉默暗涌，闪过千言万语，汇成。
าสัตว์ประหลาดเจ้าเปลี่ยนตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดเช่นกันเหรออาเยียนข้าเป็นมารนอกเรศดังนั้นข้าไม่เข้าใจพระโพธิสัตว์เหตุใดถึงกลายเป็นมารเป็นเพราะข้างั้นเหรอ คุณชาย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านไม่ได้กลับมานานแล้ว เป็นห่วงนิดหน่อย ไม่จำเป็น แผลหายเองได้ เจ้าทำเรื่องไร้ประโยชน์อีกแล้ว ข้าเคยบอกแล้ว เรื่องพวกนี้สำหรับข้าไม่ใช่เรื่องจำเป็น อาเสยไม่รู้ว่าคุณชายต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร อาเสยรู้แต่ว่า ต่อให้หายเองได้ มีบาดแผลก็ต้องเจ็บ คุณชายกำลังรำลึกถึงประมุขน้อยเจียงเฉิงกับจอมกระบี่เฟิงเหรอ ข้าไม่ได้ลำลึกถึงเจ้าโง่สองคนนั้น ทั้งที่จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ แต่เพราะความโง่เขลาของตัวเอง ค่อยๆก้าวจนถึงจุดที่ไร้หนทางกลับได้ คุณชายไม่ใช่คนแบบนั้น และไม่มีทางคิดเช่นนี้ ไม่เช่นนั้น คงไม่ช่วยพวกเขาสะสางความคาใจ เก็บความเมตตาของเจ้าไว้ ข้าเป็นสัตว์ประหลาด ข้าย่อมคิดเช่นนั้น ไม่ใช่เพราะใครบอกว่าข้าไม่ใช่ แล้วข้าจะไม่ใช่ เคยมีคนบอกไว้ คุณชายไม่ใช่สัตว์ประหลาด ไม่ใช่แค่อาศัยคนเดียว ที่คิดเช่นนั้น หากบาดแผลหายเองไม่ได้ ข้าก็จะเชื่อคำพูดของเจ้า เจ้าทำไม่ได้ เห็นชัดว่า เจ้ายังไม่เชื่อคำพูดที่เพ้อเจ้อของเจ้า เจ้ารู้ไหม เหตุใดหลิวเหยียนอยากฆ่าข้า เพราะว่าข้าฆ่าฟางโจว นายท่าน ข้าน้อยไร้ความสามารถ พาตัวเขาเข้ามาในค่ายดินปืนไม่ได้ นายท่าน เขาไร้ประโยชน์ ข้ายังแทงถังลี่เฉยได้1 ที กลับไปเดี๋ยวนี้นะนายท่านโปรดอภัย เขาไม่ฆ่าเจ้า เพราะจะให้เจ้ากลับมาส่งข่าว ใช่หรือไม่ เขาว่าฝีมือแค่นี้ยังฆ่าถังลี่ฉือไม่ได้ วิทยายุทธเขาเป็นที่1ในใต้ล่า อยากจะล้างแค้น ให้นายท่านมาด้วยตัวเอง น่าขันยิ่งนัก เขาให้ข้าไปหาเขา
ยังอยากให้ข้าล้างแค้นด้วย นายท่าน แผนการต่อไปมอบให้เสี่ยวหงไปจัดการดีหรือไม่ คุณชายถังเฉิงเอ๋อนะเขาฆ่าจอมกระบี่เฟิงฆ่าคนต้องชดใช้ข้ายอมตัดแขนข้างหนึ่งเพื่อขอโทษยุทธภพแทนเฉิงเอ๋อเอง ประมุขเจียง ยาผีวานอน9 จิตหลอกล่อได้แต่คนโลภไม่รู้จักพอ เทพก็ช่วยไม่ได้ แขนของท่านข้างนี้ข้ารับไว้แล้ว แต่ตอนนี้ยุทธภพเต็มไปด้วยมารร้าย แขนข้างนี้เก็บไว้ที่ประมุขเจียงก่อนน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ใช่แล้ว ประมุขเจียง ประมุขน้อยถูกคนทรยศทำร้าย จะโทษเขาไม่ได้ ถูกต้อง ท่านก็ไม่ต้องรู้สึกผิด ใช่แล้วพี่เจียง เลือดของศัตรูใบเฟิ่งสำนักเยี่ยนความตายไม่เที่ยง ใบเฟิ่งสีแดงตั้งแต่นี้ต่อไปเรื่องของทุกท่านก็คือเรื่องของสำนักเยี่ยนคนที่เป็นศัตรูกับทุกท่านก็คือศัตรูของสำนักเยี่ยนด้วย ประมุขเจียง กล่าวหนักไปแล้ว ข้าขอขอบคุณ เอาเล่เข้ามาจะเล่เข้ามาช้าเลยนะเตี๋ยวไม่จ้าก๋วยเตี๋ยวมาดูกันก่อนนะ มาดูกันเตี๋ยวน้ำ นี่สวยงามมากเลยนะ ขอทางหลีกหน่อยขอบคุณหลีกหน่อยเอาหลบหน่อยขอทางหน่อยเอาละนี่ขอทางหน่อยขอโทษด้วย ดูได้ทำได้จ้ะ หลบหน่อยขอโทษด้วย ยาวไม้แย่ หลีกหน่อยเท่าแก่2 วันก่อนที่ข้าดูกำไรวงนั้นเน่ะ อ๋อเก็บไว้ท่านแล้ว อันนี้ครั้งนี้ข้าเอาเงินมาพอแล้วนะ เอาไปให้แม่นางในดวงใจเลยสิ เป็นของขวัญให้น้องจงของข้าเน่ะนางใกล้จะกลับมาแล้ว รีบไปแซงไม่สะดวกอะไรนะรีบไปข้าจะโซ่ซัดโซ่แซง กำไรของข้าเอ้ยใช่กำไรของข้า สำนักรานชิงมาอยู่นี่ได้ยังไง ใหญ่เลย ไม่ให้พ้นเลยออกไปอย่าทรมานข้าพอแล้ว คนพวกนี้ทำไมกล้ามาก่อกวนในพื้นที่ของสมาคมกระบี่เนี่ย สมาคมกระบี่เขาจะไปสมาคมกระบี่จงหย ไป วน สมาคมกระบี่จงหยวนสำนักรานชิงเกิดเรื่องอะไรขึ้น สมาคมกระบี่จงหยวนสมาคม สัตว์ประหลาดมาจากไหน เดินชนมาได้ สัตว์ประหลาดจังนะเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดเจ้านั่นแหละสัตว์ประหลาด มันคุ้มค่าใหญ่แล้ว นั่นกระเด็นไปเลย เว้ย ขอโทษด้วยนะ ดาบของข้าจะชักออกมาเพื่อคนทรยศเท่านั้น เมื่อครู่เป็นเพราะว่าเหตุการณ์บังคับ เดี๋ยวก่อนนี่ข้าเป็นคนของเกาะบุภาชาเจะเป็นคนของสำนักรานชิง เราต่างเป็นฝ่ายธรรมะ มีอะไรก็พูดกันดี คนของสำนักวานชิงตายกันหมดแล้ว ตายหมดเหรอ เกิดอะไรขึ้น ๆ เนี่ย เจ้าพูดอะไรนะ คนสำนักรานชิงตายหมดแล้ว คนสำนักงานชิงไทย ใช่สิเขาว่าอย่างนั้นนะ เกิดอะไรขึ้น ฆาตกรคือใคร คือถังลี่ชือเขาส่งนางปีศาจชุดแดงมาคนหนึ่งบังคับให้พวกเรากินยาผีวานอน9 จิต มีข้าคนเดียวที่รอดอ่ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าจะไม่รอดแล้ว ตัวอะไรไปแล้วน่าเกลียดน่ากลัว ไปเถอะไปแล้ว นั่นไม่ใช่ท่านซูจูในตำนานหรอกแล้วเนี่ย เขาเป็นใครข้าไม่รู้ เจอเขาแล้ว งามมาก
ไม่ใช่ท่านแล้ว วันนี้สีฐานคงต้องอับอายแล้ว สารกระบี่ฟ้าดิน เจ้าได้เห็นกระบี่ของมนุษย์แล้วเร็วๆนี้เจ้าจะไปถึงด้านกระบี่ปฐพี จริงหรือไม่ โอ้โหที่แท้ มีเสียแรงที่เป็นท่านผูจู เจ๋งจริง งามมากเลยนะสองคนล่ำเลยจริง ๆ ฆาตกร หล่อ ชื่อถังลี่ฉือ เข้ามาเถอะคดีโจรสกุลห่าวได้ไขกระจ่างแล้ว แม่นามจงพาเจียงชิงอีกลับสมาคมกระบี่แล้ว ส่วนเจ้าควรจะกลับอำเภอเยี่ยนได้แล้วหรือไม่ เจ้าค่ะ คุณชายถังรอคุณชายสะดวกเมื่อไหร่ ก็พาอาเสยไปส่งที่ท่าเรือได้เลย ทำไมไม่บอกให้รังเจ้าไว้ล่ะ คุณชายยอมให้อาเสยอยู่ต่อแล้ว อยู่ต่อ นี่คือเป้าหมายของเจ้างั้นเหรอ น้ำเดือดแล้วข้าชงชาให้คุณชายนะ เจ้าไม่ใช่ฉือหวิน ไม่ใช่คนรับใช้ของข้า ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องพวกนี้ ขอบคุณคุณชายที่ให้ที่พัก อาเสยไม่มีเงินทองอะไรทำเรื่องพวกนี้ให้ได้ ก็สบายใจขึ้นหน่อย เจ้าดูได้นะ ขอบคุณคุณชาย ท่านประมุขเจียง ข้าน้อยต้องกลับสมาคมกระบี่แล้ว ขอส่งท่านเพียงเท่านี้ สิทรยศเจียงชิงหวี ขอมอบให้จอมยุทธหญิงเจียง ขอให้ท่านช่วยนำตัวเขากลับมาสมาคมกระบี่เพื่อรับโทษด้วยสำนักเยี่ยนยินดีช่วยอย่างเต็มที่ เพื่อตรวจสอบคดียาผีว่านอนก้าวจิตให้ถึงที่สุด ขอบพระคุณ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้ท่านประมุขของเราจงสุขสงบปลอดภัย คนว่าที่ไหนกัน เปิดตัวอลังการขนาดนี้ ราชากระบี่ คารวะราชากระบี่ไม่ทราบว่าท่านจะมาสำนักเยี่ยนเลยไม่ได้เตรียมการต้อนรับ หากว่ารู้ข่าวก่อนล่วงหน้า ผู้แท้เจียงจะจัดงานเลี้ยงอย่างดีเพื่อต้อนรับราชากระบี่ เกรงว่าตอนนี้จะสำราญกับสุราอาหารของสำนักเยี่ยนไม่ได้ ไม่ทราบว่าราชากระบี่หมายความเช่นไรกัน ยาผีวานอนก้าวจิต ส่งตัวนักโทษเจงชิงอุ๋ยมาเดี๋ยวนี้ ราชากระบี่อุ๋ย ห้ามเข้าใกล้ราชากระบี่ประมุขเจียง มีอะไรก็ยืนพูดตรงนั้นล่ะ ช้าก่อน ที่นี่เป็นถิ่นของผู้อาวุโสเจียง และเป็นฝ่ายธรรมะ แขกผู้ที่มาไม่รู้จักกฎเกณฑ์ งั้นมาก่อนหลังรู้จักหรือไม่ ครั้งหน้าถ้าต้องการคนก็อย่ามัวแต่นอนขี้เกียจรีบออกจากบ้านมาจับเองสิ เจ้าเป็นใครกัน กล้าเสียมารยาทต่อหน้าราชากระบี่ เมฆาสวรรค์ชื่อหวิน คิดไม่ถึงว่าคนฝ่ายอาธรรม ก็มายุ่งเรื่องของฝ่ายธรรมะด้วย เขารู้จักข้าด้วย ประมุขน้อยของสำนักเยี่ยนกินยามานน้องชายของประมุขเจียงทำร้ายหลานตัวเองสำนักเยี่ยนไม่เพียงแต่สร้างคนชั่ว ยังคบคิดฝ่ายอาธรรมด้วยสำนักเยี่ยนตกต่ำเช่นนี้ทำให้คนปวดใจซะจริง ราชากระบี่อุ๋ยคนผู้นี้สำนักเยี่ยนมอบให้สมาคมกระบี่จัดการแล้ว ถูกต้อง ราชากระบี่ ข้าจงชุนจี้ เจ้าสำนักซ่านเฟิงแห่งสมาคมกระบี่
จะนำตัวเจียงชิงอีกลับไปทำคดี ตามประสงค์ของอาจารย์ ขอราชากระบี่โปรดเปิดทาง กระบี่ดอกท้อที่ 7 ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เจ้าคือศิษย์รักของเศร้าเหยียนผิงแม่นางน้อย อาจารย์ของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ของข้าสบายดีลำบากให้ท่านต้องเป็นห่วงแล้ว เช่นนั้นเจ้าควรรู้ไว้ ต่อให้วันนี้อาจารย์ของเจ้าอยู่ที่นี่เขาก็มีกล้าขวางข้าเจียนอีเจียนจับคน ครับช้าก่อนฟังที่ท่านพูดแล้วใครกับปั้นใหญ่กว่าคือผู้ชี้ขาดใช่ไหม เมืองราชากระบี่ใช้ธรรมะปราบโยนคนดี ใช้กำลังปราบคนชั่ว เจ้ากล้าขัดขวางข้ากันเหรอ ดูสิว่าท่านจะคลั่งขนาดไหนข้าจะยืนรับกระบี่อยู่ที่นี่แหละท่านทำร้ายข้าไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บ สหายชื่อ ชิวอินเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ จะลองดูซิว่าคนถอยอย่างท่านจะกล้าหรือไม่ถ้าข้าถอยเพียงก้าวเดียวท่านเอาคนไปเลยตัวพ่อพูดคำไหนคำนั้น ถ้าท่านทำร้ายข้าไม่ได้ก็พาพวกคนปักหมอนของท่านใส่หัวไปซะ ต่อให้ท่านผูจูอยู่ที่นี่ ก็ยังไม่กล้าพ่นคำบ้าคลั่งเช่นนี้ อย่ามัวแต่พล่ามกล้าหรือเปล่าล่ะกลัวตัวพ่ออย่างข้ารังแกเหรอข้าจะหันหลังต่อให้ด้วยกล้าหรือเปล่า ราชากระบี่ชิวอินก็แค่โกรธเท่านั้น ใช่แล้ว ราชากระบี่เขา ตายซะ ชิวอิน จิ้งจอกถังข้ารู้อยู่แล้วทุกช่วงเด่นดวงของข้าจะต้องมาแย่งซีนตลอดจิ้งจอกถังข้าพนันแล้วนะว่าห้ามถอย 心像雪花未融化，铺第一句冷暖。在纷乱世界里，若生命如愿，何惧才